บทที่1การรักษาความปลอดภัยของสนามบินเรารอที่ประตูจนกว่าเที่ยวบินของเราจะถูกเรียก และมันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจเสมอ แน่นอนความคาดหวังจะเกิดขึ้นในขณะที่เราดูผู้โดยสารคนอื่นๆขึ้นเครื่องบินใช่และการผ่านการรักษาความปลอดภัยอาจเป็นการผจญภัยในตัวเองค่อนข้างมาก มันทำได้จริงๆฉันมักจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความวิตกกังวลระหว่างกระบวนการนั้นแน่นอน การตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีสิ่งจำเป็นทั้งหมดพร้อมช่วยบรรเทาความเครียด แน่นอนฉันตรวจสอบบัตรขึ้นเครื่องและบัตรประจำตัวของฉันเสมอก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่ประตูนั่นฉลาดช่วยประหยัดเวลาและความยุ่งยากมากเมื่อคุณอยู่ที่สนามบิน นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นในการผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับของว่างในขณะที่รอ ใช่ ฉันชอบดูผู้คนที่สนามบินมีนักท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย บทที่2การอ้างอิงภาพยนตร์เด็กเล็กๆชาวอังกฤษ2 คนปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้ และพวกเขาดึงดูดใจของผู้ชมจใช่ริและงจูลียังแสดงในภาพยนตร์อื่นๆอีกมากมายเช่น The Americanization of Emily ๆ นั่นเป็นคลาสสิก เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะเห็นว่าบทบาทแรกเหล่านี้กำหนดอาชีพของแน่เธอนอนอย่างไร เธอนำความลึกมากมายให้กับตัวละครของเธอทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์และน่าจดจฉันคิดว่ามันน่าประทับใจว่านักแสดงเด็กสามารถถ่ายทอดอารมณ์ดังกล่าวได้ตั้งแต่ำอาใช่ต้องยุยังน้อย ใช้ความสามารถและวุฒิภาวะมากมายในการจัดการบทบาทเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพฉันสงสัยว่าพวกเขาจัดการกับแรงกดดันแห่งชื่อเสียงในช่วงต้นของชีมันวิตต้องท้าทายได้อย่างไร แต่ยังเปิดโอกาสที่น่าอัศจรรย์ให้กับพวกเขามาสำรวจภาพยนตร์ของเธอกันเถอะฉันอยากเห็นเรนของเธอในฐานะนักแสดงหญิง บทที่3ปัญหาการทุจริตการทุจริตสามารถทำลายความสามารถของบริษัทในการแข่งขันกับผู้อื่นในอุตสาหกรรมได้อย่างแท้จริง นั่นเป็นปัญหาที่ร้ายแรงไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อบริษัทแต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมด้วยแน่นอน เมื่อมีการคอร์รัปชันแพร่หลายมันจะขัดขวางนวัตกรรมและการแข่งขันที่เป็นธรรม มันน่าเบื่อที่จะเห็นว่ามันทำลายความไว้วางใจในธุรกิจและสถาบันอย่างไรแน่นอน ขั้นตอนสำคัญอย่างหนึ่งในการหยุดการทุจริตคือการส่งเสริมความโปร่งใส ใช่ความโปร่งใสสามารถช่วยให้บุคคลรับผิดชอบต่อการกระทำของพวกเขานอกจากนี้ยังจำเป็นที่จะต้องสร้างวัฒนธรรมที่มีพฤติกรรมทางจริยธรรมมีคุณค่าและให้รางวัล ฉันเห็นด้วยการศึกษาและการรับรู้เกี่ยวกับผลกระทบของการทุจริตเป็นสิ่งสำคัญเรามาหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถมีส่วนร่วมในการปฏิบัติทางจริยธรรมในสาขาบทที่ของเราเอง 4ความสมบูรณ์ทางวัฒนธรรม ญี่ปุ่นมีภูมิทัศน์ที่สวยงามในขณะที่อุดมไปโดยวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ แน่นอนการผสมผสานของความงามทางธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรมนั้นน่าดึงดูดอย่างแท้จริงใช้ตั้งแต่สวนที่เงียบสงบไปจนถึงถนนในเมืองที่คึกคักเริงมีมากมายให้สำรวจ ฉันชอบว่าทุกภูมิภาคมีประเพณีและเทศกาลที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองให้สัมผัสแน่นอน มันน่าสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้มานานหลายศตวรรษ ฉันคิดว่าการเยี่ยมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์สามารถชื่นชมวัฒนธรรมของเราได้มากยิ่งขึ้นแน่นอน แต่ละสถานที่บอกเล่าเรื่องราวที่เชื่อมโยงเรากับอดีต ฉันรอไม่ไหวที่จะดื่มด่ำไปกับขนบธรรมเนียมท้องถิ่นและลองอาหารญี่ปุ่นแท้ฉันด้วย มาวางแผนการเดินทางเพื่อสัมผัสกับสิ่งที่ญี่ปุ่นมีให้กันเถอะ ๆบทที่5เสรีภาพส่วนบุคคล ในฐานะบุคคลเรายังคงอาศัยความเชื่อของเราในเสรีภาพส่วนบุคคล
และสิทธิมนุษยชนอื่น แน่นอนหลักการเหล่า อ่าฮะ นี้เป็นพื้นฐานของสังคมที่ยุติธรรมและยุติธรรม ใช่พวกเขาช่วยให้ผู้คนแสดงออก และเดินตามเส้นทางของตนเองในชีวิต ฉันเห็นด้วยสิ่งสำคัญคือต้องปกป้องสิทธิเหล่านี้สำหรับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงภูมิหลังของพวกเขา แน่นอน การรักษาสิทธิมนุษยชนส่งเสริมความรู้สึกศักดิ์ศรีและความเคารพในหมู่บุคคล และส่งเสริมความหลากหลายทำให้เสียงที่แตกต่างกันสามารถได้ยินและประเมินคุณค่า มาหารือเกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถสนับสนุนสิทธิเหล่านี้ในชุมชนของเรากันเถอะ ฉันตื่นเต้นที่จะสำรวจว่า เราจะสร้างผลกระทบเชิงบวกด้วยกันได้อย่างไร ใช่มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่เราเชื่อ บทที่ 6 ข้อมูลเชิงลึกทางประวัติศาสตร์ วาดด้วยดาบดังที่ได้กล่าวไว้เมื่อ 3,000 ปีก่อน ดังนั้นก็ยังคงต้องเป็นเช่นนั้น นั่นเป็นคำแถลงที่ทรงพลัง มันสะท้อนถึงลักษณะที่ยั่งยืนของความขัดแย้งและการต่อสู้ ใช่ตลอดประวัติศาสตร์ดาบเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ และบางครั้งการกดขี่ แน่นอนมันน่าสนใจว่าสิ่งประดิษฐ์สามารถบอกเล่าเรื่องราวของอารยธรรมในอดีตได้อย่างไร ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องศึกษาบริบททางประวัติศาสตร์เหล่านี้ เพื่อทำ ใช่ ความ การเรี เข้าย น ใจ รู้จาก ใน อ ปั ดี จ ต จุ สา บัน มารถ ของ นำทาง เรา เราในการตัดสินใจที่ดีขึ้นสำหรับอนาคต มาสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ และผลกระทบของพวกเขาในวันนี้ ความคิดที่ยอดเยี่ยมการเจาะลึกประวัติศาสตร์สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ ฉันกระตือรือร้นที่จะเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้จากประวัติศาสตร์สามารถนำไปใช้กับชี บ วิต ทที่ ของ 7 เราได้ การ อย่า คาด ง ห ไร วังแสนอร่อย ฉันรอไม่ไหวที่จะขุดเข้าไป อาหารดูอร่อยมาก ฉันดีใจมากที่เราตัดสินใจสั่งซื้อจากร้านอาหารนี้ ทุกอย่างฟังดูน่าอัศจรรย์ ใช่ฉันเคยได้ยินเรื่องดีๆ เกี่ยวกับความพิเศษของพวกเขา และการนำเสนอนั้นน่าทึ่ง มันเป็นจริงๆ มันน่าตื่นเต้นเสมอที่จะลองอาหารใหม่ที่เราไม่เคยมีมาก่อน ฉันเห็นด้วย การสำรวจอาหารต่างๆ เป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันโปรดปรานเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนอกบ้าน นอกจากนี้การแบ่งปันมื้ออาหารทำให้ประสบการณ์สนุกยิ่งขึ้น แน่นอน เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการผูกพัน และสร้างความทรงจำที่ยั่งยืนด้วยกัน มาลิ้มรสทุกเมนูและเพลิดเพลินกับรสชาติให้เต็มที่ ใช่นี่คือมื้ออาหารที่ยอดเยี่ยมและช่วงเย็นที่ยอดเยี่ยมอยู่ข้างหน้า บทที่ 8 สิ่งอำนวยความสะดวกในการออกกำลังกาย น่าเสียดายที่เราไม่มีชั้นเรียนออกกำลังกายใด ๆ ที่ห้องออกกำลังกายของโรงแร นั่ ม นน่าผิดหวังเล็กน้อยแต่ฉันแน่ใจว่า เราสามารถหาทางเลือกในบริเวณใกล้เคียงได้ ใช่โรงยิมในท้องถิ่นหลายแห่งเสนอบัตรผ่านวัน ซึ่งอาจเป็นตัวเลือกที่ดี นั่นเป็นความจริงมันจะดีที่จะติดตามกิจวัตรการออกกำลังกายของฉันแม้ในขณะเดินทาง แน่นอน การกระตือรือร้นสามารถช่วยให้เรารู้สึกมีพลัง และพร้อมที่จะสำรวจ นอกจากนี้กิจกรรมกลางแจ้งบางอย่างเช่นวิ่งจ็อกกิ้งหรือปีนเขาอาจเป็นการออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยม ใช่ เพลิดเพลินกับอากาศบริสุทธิ์ ขณะออกกำลังกายเป็นโบนัสเสมอ ลองดูสวนสาธารณะหรือเส้นทางใกล้เคียงเมื่อเรามีเวลา ความคิดที่ยอดเยี่ยม การสำรวจสถานที่ใหม่ ในขณะที่ฟิตฟังดูเหมือนแผนที่สมบูรณ์แบบ บทที่ 9 การจองอาหารเย็น พวกเราจองอาหารเย็นของเราหายไปตอนนี้ เราควรทำอย่างไรบ้าง นั่นน่าเสียดายมาก เรามาสงบและดูว่าเราสามารถหาสถานที่กินอื่นได้หรือไม่ ใช่เราสามารถถามร้านอาหารว่าพวกเขาสามารถรองรับเราได้หรือไม่ นั่นเป็นความคิดที่ดี บางครั้งพวกเขาสามารถพอดีกับเราได้แม้ว่ามันจะรอคอยเล็กน้อย
แน่นอน ถ้าไม่ได้เราสามารถสำรวจร้านอาหารใกล้เคียงเพื่อหาตัวเลือกการสำรองข้อมูลได้เสมอ ใช่ มีสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมากมายรอบๆนี้ เราเพียงแค่ต้องมีความยืดหยุ่น ลองตรวจสอบรีวิวอย่างรวดเร็วเพื่อค้นหาสถานที่ที่ดีในการเพลิดเพลินกับมื้ออร่แผอย นที่ยอดเยี่ยมฉันแน่ใจว่า เราจะหาสิ่งที่อร่อยเพื่อตอบสนองความหิวของเรา นี่คือการผจญภัยมื้อค่ำที่เกิดขึ้นเอง บทที่ 10 การสำรวจธรรมชาติ เราหยุดและดูดอกไม้ป่าในฤดูใบไม้ผลิพวกมันมีชีวิตชีวาและสวยงามมาก ใช่มันเป็นทัศนียภาพที่น่ารัก ธรรมชาติมีวิทยากระดับจิตวิญญาณของเราใช่ไหม แน่นอน สีและกลิ่นของดอกไม้นั้นน่าหลงใหล และความจริงที่ว่าเราปีนข้ามลำธารด้วยการเดินบนหินทำให้มันสนุกยิ่งขึ้น ใช่ มันรู้สึกผจญภัยและเพิ่มความตื่นเต้นในการเดินป่าของเรา ฉันชอบสำรวจธรรมชาติแบบนี้ มันเป็นการหลบหนีจากชีวิตประจำวันที่สดชื่นมาก แน่นอน แต่ละขั้นตอนนำมาซึ่งการค้นพบและช่วงเวลาใหม่ๆที่ต้องชื่นชอบ มาทำให้เป็นประเพณีการสำรวจแหล่งธรรมชาติมากขึ้นด้วยกัน ฉันเข้าไปแล้ว นี่คือการผจญภัยอีกมากมายในกลางแจ้งที่ยอดเยี่ยม บทที่ 11 มุมมองของประธานาธิบดี เมืองที่เปล่งประกายอาจเป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีเห็นจากระเบียงของทำเนียบขาว นั่นเป็นภาพที่สวยงาม มันต้องเป็นทัศนียภาพที่สามารถดูได้ทุกวัน ใช่และจากระเบียงของฟาร์มของเขาจะได้สัมผัสกับความงามแบบที่แตกต่างกัน มันน่าหลงใหลว่ามุมมองที่แตกต่างกันสามารถมีอิทธิพลต่อวิสัยทัศน์ของผู้นำในประเทศได้อย่างไร แน่นอน ความแตกต่างระหว่างเมืองที่คึกคักและภูมิทัศน์ที่เงียบสงบนั้นโดดเด่น ฉันจินตนาการว่ามุมมองเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจในการตัดสินใจและการไตร่ตรอง แน่นอน เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำที่จะเข้าใจประสบการณ์ทั้งในเมืองและชนบท ใช่การรับรู้นั้นสามารถนำไปสู่นโยบายที่สมดุลมากขึ้นสำหรับทุกคน มาพูดคุยกันว่าสภาพแวดล้อมกำหนดมุมมองในชีวิตของเราอย่างไร บทที่ 12 การผ่อนคลายสัตว์เลี้ยง นั่นเป็นสัมผัสที่ดี สัตว์เลี้ยงของเราจะยินดีกับการมีสถานที่พักผ่อนเช่นกัน แน่นอนการสร้างมุมที่สะดวกสบายสำหรับพวกเขาแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจมากแค่ไหน ฉันชอบการปรับขนาดเล็กๆในบ้านของเราสามารถเพิ่มความสะดวกสบายและความสุขของพวกเขาได้อย่างไร ใช่สัตว์เลี้ยงเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยและปลอดภัย มันน่าทึ่งว่าเตียงนุ่มหรือผ้าห่มอบอุ่นสามารถสร้างความแตกต่างเช่นนี้ได้อย่างไร ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์สิ่งสำคัญสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขาที่จะมีพื้นที่พักผ่อน เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ใส่ของเล่นบางอย่างเพื่อให้ความบันเทิง ความคิดที่ยอดเยี่ยมการมีส่วนร่วมในความคิดของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกับการจัดหาสถานที่ที่สะดวกสบาย ฉันคิดว่าเราควรจัดตั้งพื้นที่ของพวกเขาด้วยกันมันอาจเป็นโครงการที่สนุก บทที่ 13 ประสบการณ์ที่สมจริง โอ้ ฉันเคยลองมาก่อนแล้ว และรู้สึกเหมือนฉันอยู่ในโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ฟังดูเหลือเชื่อคุณมีประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบไหน เป็นการผจญภัยเสมือนจริงที่พาฉันไปสู่ภูมิทัศน์แฟนตาซีที่น่าทึ่ง ว้าว ฉันอยากลอง VR มาตลอด มันต้องมีส่วนร่วมและเป็นจริงมาก มันเป็นอย่างแท้จริง เทคโนโลยีทำให้คุณลืมสภาพแวดล้อมและรู้สึกเหมือนอยู่ที่นั่น ฉันสามารถจินตนาการได้ว่าการสำรวจโลกใหม่แบบนั้นน่าตื่นเต้นแค่ไหน ใช่ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์และฉันรักทุกช่วงเวลาของมัน มาหาประสบการณ์ VR ที่เราสามารถลองร่วมกันได้ฉันคิดว่ามันจะสนุกมาก
ฉันจะชอบสิ่งนั้น การสำรวจความเป็นจริงใหม่ ด้วยการฟังดูเหมือนการผจญภัยที่รอที่จะเกิดขึ้น บทที่ 14 กิจกรรมของแกรสแกรกจะว่ายน้ำในภายหลังเธอตื่นเต้นมากกับมัน ฟังดูน่าอัศจรรย์ การว่ายน้ำเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการกระตือรือร้น และสนุกสนาน ใช่เธอจะเล่นเกมกระดานกับเพื่อนของเธอหลังจากนั้น ฟังดูเหมือนการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของการออกกำลังกายและการผ่อนคลาย แน่นอน เป็นเรื่องดีที่จะมีกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อสนุกกับเพื่อนฮ่าฮ่า ฉันชอบเห็นเธอมีความสุขมากการเข้าสังคม ช่วยเพิ่มอารมณ์ของเธอ ใช่สิ่งสำคัญสำหรับเธอที่จะมีความสมดุลของการออกกำลังกายและการพักผ่อน ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ มาวางแผนคืนเกมกันเร็วๆนี้ มันจะดีที่จะเข้าร่วมสนุก ฉันเข้ามา ฉันคิดว่ามันจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยบ กั ท น ที่ 15 ส่วนผสมสด ฉันเลือกที่สดและตามฤดูกาลพวกมันมักจะมีรสชาติที่ดีขึ้น แน่นอน ส่วนผสมสดสร้างความแตกต่างเมื่อปรุงอาหาร ใช่พวกมันมีรสชาติที่เข้มข้นและเนื้อสัมผัสที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์นอกฤดูกาล ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้การซื้อในท้องถิ่นยังช่วยสนับสนุนเกษตรกร และลดคาร์บอนฟุตเทรดของเรา แน่นอน มันเป็นสถานการณ์ที่ชนะทั้งสำหรับเมนูรสชาติของเราและชุมชน ฉันคิดว่าเราควรเยี่ยมชมตลาดเกษตรกรในสุดสัปดาห์นี้เพื่อเก็บวัตถุดิบสด ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม ฉันชอบสำรวจแผงลอยและตัวเลือกต่างๆที่มีอยู่ ใช่และเป็นการออกเดินทางที่สนุกสนานในการใช้เวลาด้วยกันในขณะที่ช้อปปิ้งอาหารแสนอร่อย เรามาทำรายการสิ่งที่เราต้องการได้รับเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่พลาดอะไรเลย บทที่ 16 มาตรฐานการบริการลูกค้า นโยบายนี้หมายความว่าพนักงานทุกคนควรทักทายลูกค้าที่อยู่ไม่เกิน 10 ฟุต นั่นเป็นมาตรฐานที่ยอดเยี่ยม มันสร้างบรรยากาศต้อนรับสำหรับทุกคนที่เข้ามา ใช่มันเน้นความสำคัญของการบริการลูกค้าในการสร้างความสัมพันธ์ ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ การทักทายที่เป็นมิตรสามารถกำหนดโทนเสียงเชิงบวกสำหรับประสบการณ์ทั้งหมด เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกมีคุณค่า และชื่นชมตั้งแต่ช่วงเวลาที่พวกเขามาถึง แน่นอนแนวทางนี้สามารถนำไปสู่ความพึงพอใจ และความภักดีของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ฉันคิดว่าการใช้นโยบายนี้สามารถเพิ่มประสบการณ์การช้อปปิ้งโดยรวมได้อย่างแท้จริง ใช่และส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมกับลูกค้ามากขึ้น มาหารือกันว่าเราสามารถส่งเสริมบริการประเภทนี้ในสภาพแวดล้อมการทำบทงานขอ ที่ งเราได้ 17 อ ประ ย่าง วั ไร ติศาสตร์กีฬาแคนาดา นักกีฬาชาวแคนาดาที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นคือเนธ แฮนเลนเกิดในปี 1855 และทำงานจนกระทั่งปีค. นั่นน่าสนใจ ฉันเคยได้ยินเรื่องเขามีส่วนร่วมอย่างมากในการเล่นเบสบอล ใช่เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่น และแม้กระทั่งจัดการทีมหลายทีมในช่วงอาชีพของเขา มันน่าทึ่งว่าเขาช่วยสร้างกีฬาในแคนาดา และทิ้งมรดกที่ยั่งยืนได้อย่างไร แน่นอน ความสำเร็จของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นอนาคตหลายคน ฉันชอบเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลทางประวัติศาสตร์ในกีฬาพวกเขามักจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ใช่และผลกระทบของพวกเขายังคงรู้สึกได้ในกีฬาที่เราสนุกสนานในปัจจุบัน มาดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์กีฬาของแคนาดากัน เธอมีมากมายให้สำรวจ ฉันจะชอบสิ่งนั้น การทำความเข้าใจมรดกทางกีฬาของเราเป็นสิ่งสำคัญและเสริมสร้างความเข้ม บท ข้ ที่ น 18 การตั้งค่าแผน ฉันจะไปในกรณีนี้แต่ฉันคิดว่า
มันจะดีกว่าที่จะเตรียมพร้อม ตกลงเรามากำหนดวันที่ และจัดเตรียมการที่จำเป็นล่วงหน้า ใช้การวางแผนจะช่วยให้มั่นใจได้ว่า ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น และเราไม่พลาดอะไรเลย แน่นอนการมีแผนที่ชัดเจนทำให้เพลิดเพลินกับประสบการณ์ได้ง่ายขึ้น ฉันคิดว่าเราควรหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการบรรลุในช่วงเวลานี้ นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมการตั้งเป้าหมายจะทำให้เรามุ่งเน้น และมีแรงจูงใจ เรามาเขียนวัตถุประสงค์ของเรา และกิจกรรมเฉพาะที่เราต้องการรวมไว้กันเถอะ ใช่ด้วยวิธีนี้เราสามารถวัดความคืบหน้าของเรา และเฉลิมฉลองความสำเร็จของเรา ฉันตื่นเต้นกับเรื่องนี้ วิธีการที่มีการจัดระเบียบอย่างดีจะทำให้เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจบทที่ 19 เทคนิคการถ่ายภาพ ำ นั่นน่าประทับใจ คุณแก้ไขรูปภาพของคุณ หรือคุณทำให้รูปภาพเป็นธรรมชาติ ฉันมัก ห จะ รือ แก้ ไม่ ไขมาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีและแสง แต่ฉันชอบรูปลักษณ์ที่เป็นธรรมชาติ ฉันเข้าใจอย่างสมบูรณ์ มันเป็นเรื่องดีที่จะรักษาความถูกต้องของช่วงเวลาที่จับได้ แน่นอนฉันต้องการให้ภาพถ่ายของฉันสะท้อนความงามที่แท้จริงของสิ่งที่ฉันได้สัมผัส การแก้ไขอาจเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งสำคัญคืออย่าหักโหมจนเกินไป ใช่การค้นหาความสมดุลนั้น เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสาระสำคัญของภาพดั้งเดิม ฉันคิดว่าแนวทางของคุณทำให้การถ่ายภาพของคุณรู้สึกเป็นจริงและมีความสัมพันธ์มากขึ้น ขอบคุณฉันสนุกกับการแบ่งปันมุมมองของฉันผ่านเลนส์ของฉัน ในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ มาวางแผนวันถ่ายภาพกันเร็วๆนี้ ฉันอยากเรียนรู้เทคนิคบางอย่างของคุณ บทที่ 20 เวลาปาร์ตี้ แน่นอน หากไม่สามารถแก้ไขทีวีได้เราจะจัดหาเครื่องทดแทนสำหรับคุณ นั่นน่าเชื่อใจที่จะได้ยิน เป็นเรื่องดีที่รู้ว่า คุณให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าอย่างจริงจัง แน่นอน เราต้องการให้แน่ใจว่าทุกคนเพลิดเพลินกับประสบการณ์ของพวกเขา โดยไม่ยุ่งยาก ฉันขอขอบคุณ มันสร้างความแตกต่างอย่างมากเมื่อรู้ว่ามีทางออกหากมีบางอย่างผิดปกติ ใช่และเราเชื่อในการให้การแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วเพื่อให้ลูกค้ามีความสุข นั่นเป็นวิธีการที่ถูกต้อง มันแสดงให้คุณเห็นคุณค่าแก่ลูกค้า และเวลาของพวกเขา แน่นอน เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้สื่อสารอย่างชัดเจนกับทุกคนเกี่ยวกับตัวเลือกของพว ฉั ก นจะ เขา ช่วยในเรื่องนั้น การแจ้งให้ลูกค้าทราบเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความไว้วางใจ ร่วมกันเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกถูกดูแล บทที่ 21 ช้อปปิ้งขนมปัง และขนมปังละ่ะ ใช่เราต้องการขนมปังโฮลวีต1 ก้อนสำหรับมื้ออาหารของเรา โฮลวีตเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม มีสุขภาพดี และเต็มไปด้วยสารอาหารมากกว่าขนมปังขาว แน่นอน นอกจากนี้ยังมีเนื้อสัมผัส และรสชาติที่ยอดเยี่ยมที่เติมเต็มอาหารมากมาย ฉันชอบวิธีที่มันเพิ่มองค์ประกอบที่แสนอร่อยให้กับแซนด์วิชและขนมปังปิ้ง ใช่และเหมาะสำหรับอาหารเช้ากับอะโวคาโดหรือเนยถั่ว แน่นอน เรามาแน่ใจว่าได้ก้อนสดจากส่วนเบเกอรี่กันเถอะ ความคิดที่ดี ขนมปังสดมีรสชาติที่ดีขึ้น และช่วยเพิ่มอาหารของเราเสมอ ฉันสามารถจินตนาการถึงเปลือกกรอบ และนุ่มอยู่ข้างในมันอร่อยแค่ไหน มาไปที่ร้านและรับทุกสิ่งที่เราต้องการสำหรับสัปดาห์นี้ บทที่ 22 เพลิดเพลินกับการอบ ฉันสามารถลิ้มรสเปลือกกรอบได้ แล้วมันเป็นส่วนที่ดีที่สุดในความคิดของฉัน ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ เปลือกที่ดีสามารถทำหรือทำขนมปังสักก้อนได้ ใช้ความกรุบที่น่าพอใจเมื่อคุณกัดมันนั้นไม่อาจต้านทานได้ และกลิ่นหอมของขนมปังอบสดที่ไหลผ่านห้องครัวก็เป็นสวรรค์
แน่นอน มันสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเชิญชวนเช่นนี้ ฉันชอบทดลองสูตรอาหารต่างๆ เพื่อดูว่าเปลือกออกมาอย่างไร นั่นคือส่วนที่สนุก ความพยายามแต่ละครั้งนำผลลัพธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใช่และมันน่าตื่นเต้นที่จะแบ่งปันผลลัพธ์แสนอร่อยกับเพื่อนและครอบครัว ฉันรอไม่ไหวที่จะอบด้วยกันและสร้างขนมที่น่ารับประทาน บทที่ 23 ที่พักสะดวกสบาย การเลือกตัวเลือกที่พักน่าประทับใจ แน่นอน Seaside Haven มีห้องพักสะดวกสบายที่ดูน่าตื่นเต้นและสะดวกสบาย ใช่ฉันชอบความคิดที่จะพักที่ในสักแห่งที่มีทิวทัศน์ของมหาสมุทร เหมาะสำหรับการผ่อนคลายและเสียงของคลื่นนั้นผ่อนคลายมาก แน่นอน นอกจากนี้การอยู่ใกล้ชายหาดช่วยให้สามารถเข้าถึงกิจกรรมสนุกได้ง่าย ฉันสามารถจินตนาการถึงเพลิดเพลินกับกาแฟตอนเช้าบนระเบียงในขณะที่ดูพระอาทิตย์ขึ้น ฟังดูน่ารื่นรมย์ขอให้แน่ใจว่าได้จองการเข้าพักของเราโดยเร็วที่สุด แน่นอนสถานที่ที่สะดวกสบายในการผ่อนคลายจะทำให้การเดินทางของเราสนุกยิ่งขึ้น ฉันรอคอยการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและการผจญภัย บทที่ 24 ปลาเขตร้อน ฉันเห็นปลาว่ายน้ำรอบๆพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสีสันสดใสมาก หญิงสาวที่ทำงานที่นั่นบอกว่าพวกเขาเป็นปลาเขตร้อนและดูน่าทึ่ง แน่นอน ปลาเขตร้อนเป็นที่รู้จักในเรื่องสีสันสดใสและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ใช่แต่ละสายพันธุ์มีเสน่ห์ของตัวเอง ซึ่งทำให้การสังเกตพวกมันน่าหลงใหลมาก ฉันสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงแค่ดูพวกมันลื่นผ่านน้ำ ฉันด้วยมันเหมือนโลกใต้น้ำขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยชีวิตและความงาม ฉันคิดว่าเราควรเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยกันมันจะเป็นประสบการณ์ที่สนุก ฉันจะชอบสิ่งนั้น การสำรวจสิ่งมีชีวิตทางทะเลเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นเสมอ มาวางแผนการเยี่ยมชมของเราเร็วๆนี้เพื่อให้เราสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งมหัศจรร บ ย์ ท ของ ที่ มหาสมุทรได้ 25 ประโยชน์ของการวาดภาพ ภาพวาดมีประโยชน์ต่อคุณอย่างไรจนถึงตอนนี้ มันช่วยให้ฉันผ่อนคลายและผ่อนคลายหลังจากวันที่ยาวนาน ซึ่งฉันพบว่ามีค่าอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นยอดเยี่ยม ร้านค้าสร้างสรรค์เช่นภาพวาดสามารถรักษาได้ แน่นอนมันช่วยให้ฉันสามารถแสดงความรู้สึกและความคิดของฉันด้วยวิธีที่มองเห็น นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการตัดการเชื่อมต่อจากความเครียดในชีวิตประจำวัน ใช้การดื่มด่ำไปในสีสัน และการวาดแปลงทำให้ฉันมีความสุข ฉันเห็นว่ามันกลายเป็นพิธีกรรมสงบสำหรับคุณได้อย่างไร แน่นอนแต่ละเซสชันรู้สึกเหมือนวันหยุดพักผ่อนขนาดเล็กสำหรับจิตใจของฉัน มาใช้เวลาวาดด้วยกันเถอะมันอาจเป็นวิธีที่สนุกในการผูกพันและสร้างสรรค์ บทที่ 26 พื้นที่ทำงานเฉพาะ สิ่งสำคัญคือต้องสร้างพื้นที่ทำงานเฉพาะที่บ้าน แน่นอนการมีพื้นที่เฉพาะช่วยปรับปรุงการโฟกัสและผลผลิต ใช่มันกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวซึ่งเป็นสิ่งจำเป็น ฉันวางแผนที่จะกำหนดมุมห้องของฉัน โดยเฉพาะสำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับงาน ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม พื้นที่ที่มีการจัดระเบียบอย่างดีสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดสร้างสรรค์ แน่นอนฉันจะเพิ่มสัมผัสส่วนตัว เพื่อทำให้มันน่าดึงดูดและสะดวกสบาย ฉันคิดว่าฉันจะทำเช่นเดียวกันสภาพแวดล้อมที่น่ารื่นรมย์สร้างความแตกต่างอย่างมาก ใช่เรามาสนับสนุนให้กัน และกันดูแลพื้นที่ของเรา และทำให้มันปราศจากความยุ่งเหยิง ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นว่า
พื้นที่ทำงานเฉพาะของเราช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเราได้อย่างไร บทที่ 27 การออกแบบที่เรียบง่าย ฟังดูน่าดึงดูด อะไรคือองค์ประกอบสำคัญของการออกแบบที่เรียบง่าย ความเรียบง่ายเน้นความเรียบง่าย และการทำงานซึ่งมักใช้สีที่เป็นกลาง ใช่ฉันชอบวิธีที่มันสร้างบรรยากาศที่สงบและไม่ยุ่งเหยิง แน่นอนพื้นที่ที่เรียบง่ายมักมีเส้นที่สะอาด และพื้นที่เปิดโล่งที่รู้สึกชื่นชอบ ฉันชื่นชมว่าปรัชญาการออกแบบนี้ส่งเสริมการรบกวนในสภาพแวดล้อมของเราให้น้อยลง ใช่มันช่วยให้เราสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ โดยไม่มีความยุ่งเหยิงที่ไม่จำเป็น ฉันคิดว่าการรวมองค์ประกอบที่เรียบง่ายบางอย่างเข้ากับบ้านของเราอาจทำให้สดชื่น แน่นอนมาสำรวจแนวคิดเพื่อสร้างบรรยากาศที่เรียบง่ายมากขึ้นในพื้นที่ของเรา ฉันตื่นเต้นที่จะทำให้ง่ายขึ้น และลดความซับซ้อนมันจะสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ บทที่ 28 การเดินทางศิลปะของคุณ คุณยังทำภาพวาดของคุณเสร็จแล้วหรือยัง ยังไม่ใช่ ฉันยังคงสร้างทักษะและทดลองด้วยเทคนิคที่แตกต่างกัน นั้นไม่เป็นไร การเดินทางของการเรียนรู้มีความสำคัญเท่ากับบทสุดท้าย แน่นอนภาพวาดแต่ละภาพเป็นโอกาสที่จะเติบโตและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ฉันชื่นชมความทุ่มเทของคุณในการปรับปรุงมันแสดงให้เห็นถึงความหลงใหลในศิลปะขอบคุณ ของคุณ ฉันเชื่อว่าการฝึกจะนำไปสู่ความก้าวหน้า และมีความเชี่ยวชาญในที่สุด เรามาใช้เวลาสักครู่เพื่อวาดภาพด้วยกันฉันอยากจะเห็นการเดินทางของคุณเกิดขึ้นแล้ว ฉันจะสนุกกับสิ่งนั้นจริงๆ การแบ่งปันประสบการณ์จะทำให้มันคุ้มค่ายิ่งขึ้น นี่คือการสนับสนุนซึ่งกันและกันในความพยายามทางศิลปะของเรา บทเรียน 29 0 แรงบันดาลใจในการเดินทาง ฉันกำลังคิดที่จะเดินทางไปประเทศอื่นในไม่ช้า ใช่จริงๆ แล้วฉันก็พิจารณาเช่นกัน การเดินทางอาจเป็นประสบการณ์ที่อุดมสมบูรณ์ แน่นอน การสำรวจวัฒนธรรมใหม่ และการพบปะผู้คนที่แตกต่างกันนั้นน่าตื่นเต้นเสมอ ฉันเห็นด้วย มันเปิดใจของเรา และช่วยให้เราชื่นชมความหลากหลายในโลก คุณมีจุดหมายปลายทางเฉพาะที่คุณต้องการเยี่ยมชมหรือไม่ ฉันเอนตัวไปหาประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และภูมิทัศน์ที่สวยงาม ฟังดูสมบูรณ์แบบ ลองค้นคว้าตัวเลือกบางอย่าง และวางแผนการผจญภัยของเราด้วยกัน ฉันเข้าไปแล้ว การวางแผนการเดินทางอาจสนุกเหมือนกับการเดินทางเอง ใช่เรามาทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งคู่รอคอยกันเถอะ บทที่ 30 แผนงานปาร์ตี้ สมบูรณ์แบบ และวันหยุดสุดสัปดาห์ หน้าเวลา 19 นาฬิกา นั่นควรทำงานได้ดีสำหรับทุกคน ฟังดูดี ฉันจะแน่ใจว่าได้ส่งคำเชิญออกมา และจัดระเบียบทุกอย่าง ยอดเยี่ยม ช่วงเย็นสุดสัปดาห์นั้นสมบูรณ์แบบ เพราะผู้คนมักจะผ่อนคลาย และพร้อมใช้งานมากขึ้น ใช่และช่วยให้ทุกคนผ่อนคลาย หลังจากทำงานเป็นสัปดาห์ที่ยาวนาน เราควรวางแผนกิจกรรมบางอย่างเพื่อให้ทุกคนมีความบันเทิงตลอดช่วงเย็นหรือไม่ แน่นอนบางทีเกมบางเกม หรือเซสชั่น เรื่องสนุกสนานอาจทำให้สิ่งต่างๆ มีชีวิตชีวาขึ้น ฉันรักความคิดนั้น เป็นเรื่องดีเสมอที่จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเพื่อนำผู้คนมารวมกัน ใช่และเราควรคิดถึงของว่างและเครื่องดื่มเพื่อให้ทุกคนสดชื่น เรามาทำรายการสิ่งที่เราต้องเตรียมเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น บทที่ 31 ความสะดวกสบายของสัตว์เลี้ยง นั่นเป็นสัมผัสที่ดี สัตว์เลี้ยงของเราจะยินดีกับการมีสถานที่พักผ่อนเช่นกัน แน่นอนการสร้างมุมที่สะดวกสบายสำหรับพวกเขาแสดงให้เห็นว่า
เราใส่ใจในความสะดวกสบายของพวกเขามากแค่ไหนฉันชอบการปรับขนาดเล็กๆเช่นนั้นสามารถเพิ่มความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเขาได้อย่างไร ใช่สัตว์เลี้ยงเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมที่พวกเขารู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย มันน่าทึ่งว่าเตียงนุ่มหรือผ้าห่มอบอุ่นสามารถสร้างความแตกต่างเช่นนี้ได้อย่างไร ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ การให้พื้นที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพของพวกเขา ลองนึกถึงการรวมของเล่นบางอย่างเพื่อให้ความบันเทิง นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม การทำให้จิตใจของพวกเขากระตือรือร้น เป็นสิ่งสำคัญเท่ากับความสะดวกสบายของพวกเขา ฉันคิดว่าเราควรจัดตั้งพื้นที่นี้ด้วยกันมันอาจเป็นโครงการที่สนุกสำหรับเรา บทที่ 32 ประสบการณ์ที่สมจริง โอ้ฉันเคยลองมาก่อนแล้ว และรู้สึกเหมือนฉันอยู่ในโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ฟังดูเหลือเชื่อคุณมีประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบไหน เป็นการผจญภัยเสมือนจริงที่พาฉันไปสู่ภูมิทัศน์ที่ยอดเยี่ยมที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ ว้าว ฉันอยากลอง VR มาตลอด มันต้องมีส่วนร่วมและสมจริง มันเป็นอย่างแท้จริง เทคโนโลยีทำให้คุณลืมสภาพแวดล้อมของคุณ และรู้สึกเหมือนคุณอยู่ที่นั่นจริงฉันสามารถจินตนาการได้ว่าการสำรวจโลกใหม่ด้วยวิธีนั้นน่าตื่นเต้นแค่ไหน ๆ ใช่มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ และฉันรักทุกช่วงเวลาของมัน มาหาประสบการณ์ VR ที่เราสามารถลองร่วมกันได้ฉันคิดว่ามันจะสนุกมาก ฉันจะชอบสิ่งนั้น การสำรวจความเป็นจริงใหม่ด้วยการฟังดูเหมือนการผจญภัยที่รอที่จะเกิดขึ้น บทที่ 33 การจัดระเบียบพยาบาล คุณรู้หรือไม่ว่ารัสเซียบังคับให้รัฐบาลยอมรับข้อเสนอของฟลอเรนซ์ไนติงเกลเพื่อจัดพยาบาลเพื่อเดินทางไปยังแหลมไครเมีย ใช่ฉันได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องนั้น เป็นที่น่าทึ่งว่าความมุ่งมั่นของเธอเปลี่ยนเส้นทางการพยาบาล และการดูแลสุขภาพในช่วงสงครามอย่างไร แน่นอน ความพยายามของเธอไม่เพียงแต่ปรับปรุงเงื่อนไขสำหรับทหารเท่านั้น แต่ยังทำให้การพยาบาลเป็นอาชีพที่เคารพอีกด้วย ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ ฟลอเรนซ์ได้นำหน้าสมัยของเธอ โดยเน้นถึงความสำคัญของพยาบาลที่ผ่านการฝึกอบรมในการดูแลทางการแพทย์ แน่นอน ผลงานของเธอวางหลักฐานสำหรับการพยาบาล และการศึกษาที่ทันสมัย เป็นแรงบันดาลใจที่จะเห็นว่าความมุ่งมั่นในการบริการของบุคคลหนึ่งสามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสังคมได้อย่างไร แน่นอน มรดกของเธอยังคงมีอิทธิพลต่อผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพในวันนี้ ฉันชอบเรื่องราวของเธอที่กระตุ้นให้เราสนับสนุนสิ่งที่เราเชื่อแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แน่นอน ขอให้เกียรติผลงานของเธอ ด้วยการสนับสนุนความคิดริเริ่มด้านการดูแลสุขภาพในชุมชนของบทเรา ที่ 34 แนวคิดการช้อปปิ้ง ฉันชอบความคิดนั้น คุณรู้จักร้านค้าที่มีสินค้าให้เลือกมากมายหรือไม่ ใช่มีร้านค้าที่ยอดเยี่ยม 2-3 แห่งในเมืองที่มีตัวเลือกที่หลากหลายตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึงของใช้ในบ้าน ฟังดูสมบูรณ์แบบ ฉันชอบช้อปปิ้งที่ฉันสามารถหาทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ในที่เดียว ฉันด้วยช่วยประหยัดเวลาได้มาก และทำให้ประสบการณ์สนุกยิ่งขึ้น แน่นอน นอกจากนี้ยังสนุกเสมอที่จะสำรวจส่วนต่างๆ และค้นพบไอเทมใหม่ แน่นอนบางครั้งคุณพบสมบัติที่ไม่คาดคิดที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำ ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ มาทำรายการร้านค้าที่เราต้องการเยี่ยมชมและวางแผนวันช้อปปิ้งกันเถอะ ความคิดที่ยอดเยี่ยมฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งที่เราสามารถพบได้ด้วยกัน ฉันด้วยช้อปปิ้งสนุกมากขึ้นเสมอด้วยบริษัทที่ดี